วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ครั้งที่ได้ทำหนังเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณนะครับตอนนั้นผมกับคุณโอภาคภูมิกำกับคู่กันแล้วตอนนั้นผมอายุเพิ่ง23ตอนที่เริ่มแอสไซน์ว่าให้ทำเรื่องนี้นะฮะช่วงออกกองก็น่าจะประมาณ23-24อะไรเงี้ยคือเราเด็กมากๆเลยแล้วก็คือตอนแรกเขามอบหมายให้เขียนบทเรื่องหนึ่งขึ้นมาโดยที่ไม่ได้บอกให้กำกับด้วยซ้ำเราก็เขียนแล้วโจทย์คืออะไรก็ได้ด้วยนะฮะเราก็ไม่คิดว่าจะได้ทำหนังผีอะไรเงี้ยแล้วเราก็เขียนหลายเรื่องมากสุดท้ายเรื่องที่ลงตัวที่สุดดันเป็นหนังผีพอดีก็คือชัตเตอร์กดติดวิญญาณแล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องมันแข็งแรงมากเขียนไปเขียนมาอยู่ดีๆพวกผู้ใหญ่ที่บริษัทฟีโนเมนาเนี่ยครับที่ทำตอนนั้นผมทำอยู่เขาก็บอกว่าพวกมึงกำกับกันเลยแล้วกันคือใจก็รู้สึกว่าจะทำได้หรือว่าหนังผีก็เป็นหนังที่ยากมากเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันต้องใส่สกิลการเล่าเรื่องทักษะของโปรดักชันเยอะมากเพราะมันไม่ใช่แค่คนคุยกันมันต้องมีการทำให้กลัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แต่ว่าด้วยในความกลัวนั้นเราดันรับปากทันทีด้วยนะฮะเพราะเรารู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเราบอกเอาครับอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าระหว่างทางเราจะเป็นยังไงต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เครียดมากแล้วก็อาการนอนไม่หลับในชีวิตผมเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ช่วงนั้นเลยตั้งแต่ตอนอายุเท่านั้นเลยก็คือเราทำงานโดยที่เราน่าจะเด็กแทบจะที่สุดในกองคือเข้ากองไปปุ๊บเราก็ต้องไหว้ทุกคนเลยนะไฟช่างภาพอาร์ตไดทุกคนคือแก่กว่าเราหมดเลยแล้วแต่เขาก็น่ารักมากที่แบบให้โอกาสเราแล้วก็ยอมมาทำงานด้วยนะเพราะเขาเราเคยทำงานกันมาสมัยผมเป็นผู้ช่วยอะไรแบบเนี้ยแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นอะไรแต่ว่าพอผ่านเวลามาเรื่อยๆเราเริ่มเข้าใจว่าเราคงจะเป็นอย่างนั้นแหละซึ่งมันเป็นอุปสรรคมากเลยนะสำหรับคนที่ทำงานช่วงแรกๆนะครับคืออยู่ๆมีโลเคชันหนึ่งซึ่งเป็นโลเคชันสำคัญเป็นถนนที่อนันดาต้องขับรถไปเหมือนชนเนตรเนี่ยแหละฮะแล้วก็แบบไปชนป้ายโฆษณาบ้านพังอะไรเงี้ยอยู่ๆก่อนถ่ายแค่วันเดียวโลเคชันเขาไม่ให้ถ่ายครับแคนเซิลมาอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นปัจจุบันผมก็คงแบบชิบหายแล้วกูจะได้ถ่ายเมื่อไหร่เลื่อนไปเมื่อไหร่วะอะไรใช่ไหมฮะหรือแบบแล้วเราจะหาโลเพิ่มทันไหมจะดีเท่าเดิมไหมอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกณวันนั้นดันเป็นความรู้สึกโล่งใจครับซึ่งเป็นความรู้สึกที่โคตรแปลกเลยเหมือนเราขอให้ได้แบบขอให้เราได้แค่เลื่อนไปเรื่อยๆผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกสบายใจว่ากูยังไม่ต้องถ่ายหรอกกูยังไม่พร้อมหรอกมันเหมือนว่าพอวิเคราะห์กลับไปแล้วมันคือความกลัวล้วนๆเลยแล้วก็ตอนนั้นที่เราทำงานคู่กันเนี่ยเราทำด้วยการเตรียมทุกอย่างเป๊ะมากสตอรี่บอร์ดเป๊ะและห้ามมีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่อย่างเดียวหน้ากองเลยเพราะว่าเราจะไม่กล้าทั้งที่บางอย่างเรารู้ว่านั่นไม่น่าเวิร์กก็แหละยังไงก็ตัดทิ้งแต่เราก็จะถ่ายอยู่ดีเพราะเราไม่กล้าว่าถ้าเกิดเราตัดทิ้งไปแล้วเกิดตอนห้องตัดเนี่ยเราเกิดต้องใช้ขึ้นมาทำไงวะคือช่วงนั้นเรามีแต่ความไม่กล้าทุกอย่างมันเกรงไปหมดเลยอีกอาการหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาผมไม่รู้อะไรผมไม่กล้าบอกด้วยซ้ำว่าผมไม่รู้มันเหมือนเรากลัวรู้สึกว่ากลัวทีมไม่เชื่อเราเหมือนว่ากลัวเราจะโง่อะไรอย่างเงี้ยต่อหน้าคนแบบว่าเฮ้ยมึงไม่รู้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนหมายความว่าเรายังเด็กมากๆแล้วเราต้องทำงานท่ามกลางคนมากมายแล้วก็ผู้กำกับเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยแล้วเราไม่รู้มันได้หรือวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาผ่านมาเราทำหนังมาเรื่อยๆนี่เอาจริงๆการไม่รู้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยการที่เราเลือกทีมงานซัพพลายเออร์มาเพราะว่ามาตอบสิ่งที่เราไม่รู้นี่แหละคือหลังๆผมจะเป็นคนที่ออกกองแล้วผมชิลมากก็คือถึงแม้จะมีความเครียดเวลางานมันยากแหละแต่ว่าเรากล้าที่จะเปลี่ยนกล้ารีแลกซ์ขึ้นแล้วก็อิมพอไวส์ตลอดเวลาว่าถ่ายอะไรปุ๊บแล้วมันไม่เวิร์กเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนละเหมือนเราทำการบ้านในสิ่งที่เรารู้มากที่สุดก็คือเตรียมงานสคริปต์เราเห็นภาพอย่างไรเราจะแบบเป๊ะมากแต่สิ่งที่เราไม่รู้เราก็จะถามทีมโดยตรงเราจะเลือกใช้บริการทีมที่น่าจะดึงศักยภาพเขาออกมาและเราได้ด้วยกันทั้งคู่เราจะ trust ในกันและกันมากๆเช่นตอนพี่มากเนี้ยเราก็จะบรีฟไปว่าเฮ้ยพี่ผมเห็นมีซีนบ้านผีสิงว่ะแต่ผมไม่รู้นะแม่งจะเป็นยังไงแต่ว่ามันต้องเป็นวัสดุแบบว่าที่มันไม่มีในปัจจุบันที่มันแบบน่าจะมีในโบราณได้อดีตได้เขาก็ออกแบบมาให้นู่นนี่แล้วเราค่อยบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ก็คือพอผ่านเวลาไปเรารู้เลยว่าเวลาไม่รู้เราบอกว่าไม่รู้จริงๆมันดีที่สุดนะฮะก็คือเราดึงคนมาช่วยเราให้ได้มากที่สุดครับผม